ชีลายเข็มด้วยเนี่ยเด็กโตนับเป็นเข็มเลยไม่ได้กินข้าวนะครับแต่ว่าแอบมีทีข้างในเขาจะมีเป็นคอร์สเรียนภาษาคอร์สเป็นอะไรนะเป็นชิ้นหมดเลยสามชั้นอร่อยครับอร่อยข้างในอร่อยมากตอนแรกเมื่อกี้ตอนเข้าไปแม่ที่ตอนที่เขาอยู่น้ำใช่เป็นสีเขียวอะไม่รู้ว่าเป็นกันหรือเปล่าไอเราก็คิดว่ามันคือน้ำเปล่าอยู่ไปเต็มที่เลยมันเป็นโซดาแล้วก็กินโซดาก็เกือบหมดเลยแล้วก็ตอนแรกคิดว่าเขาบอกเป็นน้ำแร่โซดาเราก็คิดว่ามันมีแต่น้ำแร่โซดาเอาน้ำเปล่าด้วยแล้วก็ขอเขาครับซึ่งไม่ได้ตอนที่เดินออกแล้วก็เลยแอบกินนี้